1. ปัดแล้วไม่สะอาดเกิดคราบน้ำหรือเส้นน้ำบนกระจกหลังจากเปิดใช้งานที่ปัดน้ำฝน 2. ปัดแล้วเกิดฝ้าทิ้งรอยคล้ายฝ้าบนกระจกทำให้มองเห็นเส้นทางไม่ชัดเจนขณะฝนตก 3. ปัดแล้วไม่เรียบใบปัดน้ำฝนกระโดดขณะเปิดใช้งานมีอาการสั่นหรือสะดุด 4. ปัดแล้วเสียงดังหากได้ยินเสียงเสียดสีหรือเสียงฝืดขณะปัดแสดงว่าเนื้อยางมีความแข็งกระด้างไม่ยืดหยุ่น 5. ยางใบปัดน้ำฝนขาดหรือเปื่อยมองเห็นรอยฉีกขาดหรือยางหลุดออกจากโครงเหล็ก 6. ยางโครงผิดรูปเนื้อยางไม่แน่ติดกับกระจกมีลักษณะบิดงอหรือไม่ราบ 7. ใช้งานใบปัดน้ำฝนมานานเกิน1 ปีแนะนำควรเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนเป็นประจำทุกปีแม้ยังไม่พบปัญหาเพราะความร้อนจากรังสี UV ที่ส่องลงมาสะสมอยู่ในกระจกหน้ารถจะทำให้ยางใบปัดน้ำฝนเสียความยืดหยุ่นและเสื่อมคุณภาพลงเรื่อยๆ